เคยสงสัยกันไหมว่าไข่ปลาริวกิวร้านอาหารเขาต้มกันยังไงไข่ปลาริวกิวที่แท้ทรูที่สวยงามจะต้องมากันเป็นพวงสีแดงๆสดๆสวยๆงามๆนำมาผ่ามากรีดเพื่อให้รำด้วยรัดไข่ในเวลาที่ต้มไข่ปลาริวกิวมีหลายเกรดหลายราคาต้มน้ำให้เดือดนำไข่ปลาใส่กระชอนเพื่อลงกระทะในเวลาที่ร้อนใส่เครื่องสมุนไพรดับกลิ่นคาวตะไคร้ใบมะกรูดข่าต้มให้สุกพอประมาณแบบแตกโป๊ะๆในปากคือไข่ตานีสุกสัก 70-80% เพื่อเตรียมทำเมนูได้หลากหลายระหว่างต้มให้ใช้การแกว่งเป็นพอคนที่ต้มไข่ปลาเก่งคือแตกเสียหายน้อยที่สุดเมื่อไข่ปลาเริ่มสุกไข่ปลาจะเปลี่ยนสีให้สีขาวนวลน่ากินพร้อมไปทำเมนูได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นแกงส้มใต้ไข่ปลาริวกิวทานกับหน่อไม้ดองคือซีซาร์หรือจะเป็นผักรวมก็อร่อยเด็ดไข่ไม่ขาวแตกโป๊ะๆในปากหนุบหนับอร่อยมากๆ